สวัสดีครับผมทุกท่านวันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องบอนสีนะครับบอนสีที่ปลูกอยู่นอกตู้นะครับผมนี่คือบอนสีที่ผมรับมาจากชาวบ้านนะครับผมซึ่งเป็นบอนที่สวยงามมากๆครับผมเนาะนี่คือไกรทองประเสริฐนะครับผมนี่ครับการกัดสีของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามครับผมจะโดนแดดช่วงเวลาเช้านะครับผมทุกท่านจะเห็นว่าสีเขาค่อนข้างที่จะสดดีมากๆเลยครับผมทุกท่านประมาณ3-4ต้นที่ผมได้มาจากชาวบ้านนะครับผมต้นนี้ก็ใช่นะครับผมต้นนี้จะเป็นม่านนางพิมพ์นะครับผมนี่จะกัดสีสวยมากๆเลยนะครับผมนี่ครับเพิ่นจะตั้งไว้บริเวณเดียวกันนะครับนี่ครับเจอแดดช่วงเช้าก็เพียงพอสำหรับบ่อนสีแล้วนะครับผมทุกท่านนี่ครับแล้วก็จะมีต้นนี้นะครับผมที่เป็นป้ายห้าบๆสวยๆเลยนะครับผมสำหรับไกรทองประเสริฐนั้นก็เป็นไม้ยอดนิยมนะครับเป็นไม้ป้ายที่สวยงามนะครับผมนี่ครับก็จะเห็นว่าหลอดใหม่ขึ้นมานะครับผมต้นนี้รู้สึกว่าจะมีหน่อค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนี่ครับการเดินของรากเพิ่นค่อนข้างที่จะดีนะครับผมทุกท่านเวลางอกต้นขึ้นมาก็เลยสวยนะครับต้นนี้รู้สึกว่าจะมีหัวแน่นอนครับผมเพราะว่าเพิ่นจะงอกหลายต้นในกระถางเดียวกันนะครับผมนี่ครับกัดสีเริ่มสวยแล้วครับผมเนาะไม้ที่ซื้อมาจากชาวบ้านนั้นจะดีอย่างหนึ่งคือจะมีใบที่แข็งแรงนะครับผมแล้วก็มีหัวติดมาด้วยนะครับผมเนื่องจากชาวบ้านนั้นจะไม่ค่อยผ่าหัวนะครับผมสีเพิ่นจะสดสวยนะครับผมทุกท่านอย่างเช่นไม้แยกหน่อต้นนี้ครับผมเนาะนี่คือสอปิญญานะครับผมสอปิญญานี่ก็จะเป็นบ่อนชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสีชมพูสวยนะครับเข้มๆนะครับผมนี่ครับลักษณะของเพิ่นนะครับผมเนาะบ่อนเรานี่กะทุกท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะผมเพียงแต่ว่าผมจะให้ดูวิธีการเลี้ยงดูของเพิ่นนะครับผมเนาะว่าเราเลี้ยงยังไงถึงจะสวยนะครับนี่ครับแต่ว่าส่วนบอลเลี้ยงในตู้ก็มีครับผมรับมาครับผมเนาะนี่ครับจะเป็นพ่นฝั่งนี้นะครับผมก็จะมีนี่ครับอันนี้เพิ่นเลี้ยงในตู้ไว้ครับผมเนาะสำหรับบอลสีมหาโพก็เป็นบอลเก่าที่น่าสะสมอีกตัวนึงครับผมเป็นบอลป้ายสวยๆนะครับผมนี่ครับอันนี้คือเปรียบเทียบให้เบิ่งว่าระหว่างการเลี้ยงในตู้ครับผมเนาะแล้วก็การเลี้ยงนอกตู้กับตู้แล้วก็สวยขึ้นกันครับผมทุกท่านแถมแข็งแรงดีด้วยนะครับผมอันนี้คือต้นที่สวยๆเอามาฝากกันนะผมเพราะว่าต้นไม้ส่วนมากผมจะรับมาขายไปนะผมก็จะเลือกเฉพาะต้นที่สวยๆมาขายนะครับก็เลยอยากเอามาฝากให้ทุกท่านนั้นได้ชมกันนะผมเนาะครับสำหรับท่านใดที่ชอบบอนสีนะครับสวยๆประมาณนี้นะครับผมเนาะวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่มารับชมเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ